ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เกาะพีพีนะคะจังหวัดกระบี่เนาะซึ่งก็เป็นวันที่แบบเราก็มาพักผ่อนด้วยแหละนะคะประมาณ3 วัน2 คืนเนาะก่อนหน้านี้นะคะเมื่อวานเราเพิ่งไปดำน้ำมานะคะนี่ก็คือการมาดำน้ำครั้งที่2ที่เกาะพีพีของเรานะคะแต่ว่าเราจะไม่ไปดำน้ำนะคะเพราะว่ามาเกาะพีพีครั้งหนึ่งแล้วก็ขอชิลๆในเกาะหน่อยนะคะแต่เรานะคะก็ยังมีสิ่งที่ต้องทำในเกาะพีพีอยู่คือคลิปนี้ก็จริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะถ่ายแต่ตอนแรกแล้วแหละอยากจะถ่ายนะคะให้ทุกคนได้รู้กันนะเพราะว่ามีหลายคนแบบถามมาเยอะมากนะคะว่าปกติพี่บอลถ่ายคลิปแล้วก็ตัดวิดีโอพี่บอลใช้เวลานานเท่าไหร่คะเราก็ไม่รู้ว่าจะบอกยังไงเนาะทุกคนเพราะว่าความยากง่ายของแต่ละคลิปมันก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปดูกันว่าในคลิป1 คลิปนั้นเราใช้เวลาตัดนานเท่าไหร่นะคะโอเคเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันเนาะไม่อยากจะเมาเนาะว่าแบบวิวเกาะมันดีขนาดไหนนะคะพี่ๆนะคะทุกคนส่วนมากก็จะลายล้อมไปด้วยแบบโรงแรมนะคะสถานที่แบบขายคอร์สดำน้ำต่างๆแล้วก็จะมีประมาณว่าแบบเป็นร้านอาหารนะคะเรียงรายป่าเต็มทั่วเกาะก็จะไม่ค่อยมีคนไทยอยู่กันเนาะส่วนมากก็จะมีแต่แบบชาวต่างชาติที่มาเที่ยวกันไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะคะแค่แบบทะเลสวยนะคะส่วนมากก็จะเหมาะกับการมาดำน้ำนะคะเพราะว่าธรรมชาติอะไรก็ยังครบทุกคนก็เลยแบบมันก็เลยเป็นจุดที่แบบค่อนข้างที่จะน่าสนใจในการดำน้ำนะคะเดินมานะคะก็มาถึงนะคะร้านเป็นคาเฟ่นะฮะเดี๋ยวต้องไปออเดอร์ก่อนเนาะทำงานนะมาชาลาเต้ครับเจ้าครับผมเอาเป็นแบบเย็นนะครับโอเคครับนั่นแหละค่ะทุกคนมาถึงคาเฟ่แล้วเป็นที่เรียบร้อยเราก็ได้แบบออเดอร์เครื่องดื่มอะไรไปแล้วเรียบร้อยนะคะก็ถึงช่วงที่เราต้องมาทำงานสักทีนะคะแอบถ่ายอยู่ด้านนอกอยู่แบบดุ่มๆอยู่มันก็ไม่ดีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นโรคจิตนะคะมาทำงานกันดีกว่าเนาะตอนนี้นะคะทุกคนก็เวลาประมาณ13:40นะคะจะเริ่มตัดคลิปแล้วเนาะคลิปที่เราจะตัดนี่ก็เป็นคลิปที่เราคิดว่าเราน่าจะปล่อยไปแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเวลานานเท่าไหร่เนาะนี่เราก็แบบหาเรฟเฟอเรนซ์ไปทั่วนะคะหาเรฟเฟอเรนซ์ให้แบบเป็นเพลงอันไหนเหมาะกับบล็อกเรานะคะส่วนมากเราก็หาใน YouTube นี่แหละไปหาในที่อื่นเนาะสงสัยนะคะว่าแบบเราใช้โปรแกรมอะไรตัดคลิปนะคะคือเราใช้ Final Cut Pro เนาะตอนนี้เนาะเมื่อก่อนคือใช้แบบ Premiere Pro ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้ Final Cut Pro แล้วนะคะคือไม่ไหวจริงๆแล้วก็แบบรู้สึกว่าเมามากนะคะตอนนี้เดี๋ยวขอเดินกลับไปที่ห้องนะคะแล้วก็รอไปกินข้าวต่างๆเนี่ยทุกคนถ้าอยู่ดีๆกล้องหายไปก็คือแบตกล้องหมดเนาะทุกคนโอเคขออนุญาตเดินก่อนอุ้ยทำไมมันมืดๆแบบนี้มันมืดแล้วนะทุกคนดูฟ้าข้างบนแบบข้างบนเหมือนฝนจะตกเลยเดี๋ยวรอดูกันเนาะว่าจะไปรอดไหมนะคะดูหน้ามืดมากเลยวิวภูเก็ตสวยวิวไม่ใช่วิวภูเก็ตสิโอ้ยวิวเกาะพีพีดีวิวเกาะพีพีหล่อมากดีมาก
ตอนนี้ภาพตัดนะคะมาอยู่ที่ภูเก็ตเนาะหลายคนอาจจะเห็นสถานที่นะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านกาแฟซึ่งเราเป็นคนหนึ่งที่แบบทำงานอยู่บ้านไม่ได้อะถ้าทำงานอยู่บ้านนะเราจะต้องทำงานแค่ตอนดึกเท่านั้นก็คือตอนช่วงประมาณ4 ทุ่มไปเรื่อยๆยาวๆถึงเช้าอะไรประมาณนี้ซึ่งเราไม่อยากเป็นอย่างนั้นเลยเราก็เลยมาหาแบบวายที่แบบมันเอื้อต่อการทำงานมองรอบๆดูอินสไปร์คนนู้นที่คนนี้ที่อะไรประมาณนี้นะซึ่งเวลาตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา5 โมงเกือบจะครึ่งแล้วนะคะเนี่ยก็ตัดมาได้แบบนิดๆหน่อยๆนะคะก็น่าจะประมาณแบบเกือบครึ่งนึงของฟุตเทจแล้วอะทุกคนเดี๋ยวมารอดูกันว่าเราจะใช้เวลานานไหมในการตัดนะคะโอเคทุกคนคะตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแล้วเนาะ6 โมงครึ่งนะคะเราก็แบบได้ตัดวิดีโอมาในระยะหนึ่งแล้วนะคะก็ยังไม่เสร็จดีเนาะเหลือจะต้องใส่แบบเอฟเฟกต์ต่างๆใส่คลิปเพิ่มนะคะก็เดินทางมาได้ 50% แล้วนะคะก็เริ่มเอื่อมแล้วนะคะเพราะว่าแบบเหมือนร้านอะไรต่างๆก็เริ่มใกล้จะปิดแล้วนะคะถึงแม้ว่าจะแบบเพิ่งทุ่ม 1ก็ตามเนาะเรากำลังจะกลับบ้านก่อนทุกคนแต่อยากให้ดูสภาพบรรยากาศข้างหลังนะคะฝนตกไม่หยุดแล้วคือเราจะต้องหาซื้อเสื้อกันฝนก่อนแล้วกลับบ้านนะครับไม่งั้นจะเปียกอีกเหมือนเดิมเนี่ยคือจะเล่าให้ฟังว่าตอนแรกเรามาดิวงานกับพี่ที่เรานัดกันไว้นะคะประมาณบ่าย 3ซึ่งเราก็คุยกันเพลินเนาะก็คุยกันได้แบบดิวงานกันเสร็จแล้วก็คุยกันต่อประมาณแบบ1 ชั่วโมงเนาะหลังจากนั้นนะคะก็เดินออกมาว่าจะมาตัดงานต่อนี่แหละอยู่ดีๆนะครับฝนก็ตกเม็ดเล็กๆแบบโอเคไม่ได้เปียกอะไรมากนะคะพอมาถึงได้ครึ่งทางก่อนจะถึงคาเฟ่นะคะก็ตกลงมาในเวอร์ชันที่เปียกนะคะสรุปนะคะกระเทยหนาวค่ะแล้วกระเทยก็ใช้เงินในการแก้ปัญหาด้วยการซื้อเสื้อผ้าใหม่ทั้งหมดมันใช่หรอนะคะแล้วก็นั่นแหละทุกคนก็เปลี่ยนชุดก็อย่างที่เห็นนะคะชุดนักบอลนะคะกระเทยแมนนะคะใดๆก็แล้วแต่ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนอาจจะมีวาร์ปไปวาร์ปมาอาจจะไม่มีอินเสิร์ตประกอบเพลงเหมือนในคลิปที่ผ่านมานะคะแต่เรามารอดูกันว่าพอถึงบ้านแล้วเราจะตัดคลิปต่อหรือไม่และเราก็ใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะโอเคโน้แล้วเจอกันนะคะก็นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมอยู่ดีๆภาพก็ตัดมาในจุดที่แบบไม่สมควรให้อภัยเนาะก็เอาจริงๆเว้ยคลิปที่เพิ่งตัดไปเนี่ยเราไม่ได้ถ่ายต่อเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาที่จะแบบไปถ่ายวิดีโอขนาดนั้นนะฮะเรามีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่ต้องทำแล้วจะมาบอกทุกคนกันคือโดยปกติแล้วเราใช้เวลาตัดคลิปประมาณแบบ3-4 วันที่เราใช้เวลาเยอะเนี่ยมันหมดไปกับการใส่ซาวด์เอฟเฟกต์การใส่แบบกราฟิกที่แบบเป็นแบบวูบวาบไปมาอะไรประมาณเนี้ยแล้วเราแบบต้องเสียเวลาเรนเดอร์ประมาณเนี้ยมันก็เลยแบบใช้เวลานานแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องแบบทำการทำงานเนาะก็เลยแบบอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะฮะแล้วก็ไม่ได้จ้างเขาตัดด้วยเนาะก็แบบบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะใส่วิดีโอก็เราก็แบบเรียนรู้เองผ่าน YouTube มันก็เลยแบบนานหน่อยนะใดๆก็แล้วแต่นะฮะก็ขออภัยด้วยที่แบบไม่ได้ถ่ายวิดีโอลงต่อเนื่องครับการทำ YouTube ของเราก็แบบก็เป็นงานอดิเรกชนิดหนึ่งเนาะก็อยากให้ทุกคนได้เข้าใจนะอาจจะมาไม่บ่อยนะแต่ก็จะพยายามหาเวลาว่างมาแบบทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะส่วนตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะส่วนตอนนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเนาะบ๊ายบาย